คุณเคยได้ยินข่าวลือเรื่องนี้ไหมคะข่าวลือที่ว่าลึกเข้าไปในโรงงานลับแห่งหนึ่งของประเทศไทยมีปฏิบัติการที่ถูกเก็บงำจากสายตาคนทั้งโลกปฏิบัติการสร้างอาวุธที่อาจจะทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยเครื่องบินขับไล่ที่คิดมาออกแบบมาและสร้างขึ้นมาด้วยตัวของเราเองไม่ใช่การซื้อแต่คือการสร้างเรื่องราวที่แพร่สะพัดในโลกออนไลน์ว่าไทยกำลังจะพลิกหน้าประวัติศาสตร์การทหารของภูมิภาคนี้แต่มันคือเรื่องจริงหรือเป็นแค่แพลนลวงที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดสารแหน่ช่องที่จะพาคุณไปสารแหน่ทุกเรื่องที่มีสาระความรู้แบบสนุกน่าตื่นเต้นน่าติดตามกับแก้มใสคนเดิมค่ะวันนี้เราจะมาไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกองทัพไทยกันค่ะเรื่องทั้งหมดมันเริ่มต้นจากคลื่นใต้น้ำลูกนี้ล่ะค่ะกระแสข่าวลือที่แพร่สะพัดราวกับไฟลามทุ่งในโลกออนไลน์ว่ากองทัพอากาศไทยซุ่มพัฒนาเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงเทียบชั้นกับ F-22 หรือ F-35 ของอเมริกาเลยทีเดียวฝ่ายหนึ่งบอกว่าเป็นเรื่องจริงมีภาพหลุดมีข้อมูลวงในอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเป็นแค่เรื่องเพ้อฝันเอาเวลาไปสนใจเรือดำน้ำดีกว่าไหมฟังดูเหมือนพล็อตหนังฮอลลีวูดเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าแก้มใสจะบอกว่าความฝันที่จะโบยบินบนฟ้าด้วยเครื่องบินรบที่สร้างจากมันสมองและสองมือของคนไทยมันไม่ใช่แค่ความฝันค่ะแต่มันคือประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นจริงและเป็นประวัติศาสตร์ที่คนไทยจำนวนมากลืมไปแล้วย้อนกลับไปในยุคที่ทั่วโลกยังมองสยามเป็นเพียงประเทศเกษตรกรรมเล็กๆปีพ.ศ. 2470เรากลับท้าทายสายตาทุกคู่ด้วยการออกแบบและสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบแรกของชาติบริพัตรนี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินค่ะแต่มันคือคำประกาศอิสรภาพทางเทคโนโลยีและคือศักดิ์ศรีของชาติที่ถูกหลอมรวมขึ้นจากเหล็กและผ้าใบมันคือหยาดเหงื่อและสติปัญญาของบรรพบุรุษเราค่ะตำนานไม่ได้จบแค่นั้นเพียง2 ปีต่อมาด้วยพระอัจฉริยภาพและวิสัยทัศน์ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 7และฝีมือของวิศวกรไทยเลือดใหม่ในยุคนั้นเราก็ได้สร้างเครื่องบินขับไล่ที่ปราดเปรียวขึ้นมาอีกรุ่นนั่นคือประชาธิปกชื่อนี้คือสัญลักษณ์ของพลังในการปกป้องอธิปไตยของเราอย่างแท้จริงและที่พีคไปกว่านั้นคือเรายังเคยซื้อลิขสิทธิ์และเครื่องยนต์จากอเมริกามาผลิตเครื่องบินโจมตีคอแซร์กับฮอค3เองเป็นร้อยลำลองนึกภาพตามนะคะโรงงานในประเทศไทยกำลังผลิตฝูงบินรบออกมาอย่างต่อเนื่องนี่คือหลักฐานที่เถียงกันไม่ได้ว่าบรรพบุรุษของเรามีความสามารถด้านวิศวกรรมการบินที่ไม่แพ้ชาติไหนเลยในยุคนั้นคำถามที่มันบาดลึกถึงหัวใจจึงเกิดขึ้นแล้วจิตวิญญาณของนักสร้างความทะเยอทะยานที่จะยืนบนขาของตัวเองอย่างภาคภูมิใจมันหายไปไหนคะเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้เราต้องพับเก็บความฝันอันยิ่งใหญ่นี้ไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ที่ฝุ่นจับคะคำตอบของคำถามเมื่อสักครู่มันทั้งเจ็บปวดและซับซ้อนค่ะเอาง่ายๆก็คือการสร้างเครื่องบินขับไล่ในศตวรรษที่ 21มันไม่ใช่แค่เรื่องของวิศวกรรมอีกต่อไปแต่เป็นสงครามของเทคโนโลยีขั้นสุดยอดถ้าเครื่องบินรบสมัยก่อนเปรียบเสมือนรถยนต์เครื่องบินรบยุคนี้ก็คือสถานีอวกาศที่บินได้ดีๆนี่เองค่ะมันคือการก้าวกระโดดที่ต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยทั้งระบบเรดาร์ล่องหนหรือสติลที่ซับซ้อนเหมือนการพับกระดาษโอริกามิเป็นหมื่นชิ้นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถแฮกระบบป้องกันของศัตรูได้วัสดุผสมที่ต้องเบาเหมือนขนนกแต่แข็งแกร่งกว่าเหล็กกล้าทั้งหมดนี้มันคือกำแพงเทคโนโลยีที่มองไม่เห็นที่ต้องใช้เงินทุนวิจัยและพัฒนามหาศาลในระดับที่สร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมทั้งประเทศได้เลยค่ะและนี่คือความจริงที่เจ็บปวดในสนามรบค่ะข้าศึกไม่เคยรอให้เราพร้อมในขณะที่เรากำลังจะเริ่มนับหนึ่ง
ชาติอื่นเขาไปถึง100แล้ว ฝูงบิน F-16 ของเราที่เคยเป็นเจ้าเวหา ก็เริ่มโรยราไปตามกาลเวลา มันกำลังจะเกิดช่องโหว่ครั้งใหญ่บนน่านฟ้าของไทย และนั่นคือสิ่งที่อันตรายที่สุด แก้มใสเข้าใจดีค่ะว่ามีดราม่าเรื่องงบประมาณเยอะมาก หลายฝ่ายกังวลว่าทำไมเราไม่เอาเงินส่วนนี้มาพัฒนาเอง แต่บนโต๊ะของผู้ที่ต้องตัดสินใจเพื่อความอยู่รอดของชาติ พวกเขามีเวลาจำกัด การตัดสินใจเลือก Gripen EF จากสวีเดนจึงไม่ใช่แค่การซื้อ แต่มันคือการเดินหมากทางยุทธศาสตร์ที่เฉียบคมที่สุดในเวลานั้น Gripen ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ แต่มันคือสมองกลบัญชาการลอยฟ้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำสงครามเครือข่าย หรือ Network Centric Warfare โดยเฉพาะ มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่เข้ามาอุดช่องโหว่ของเราได้ทันท่วงที และทำให้กองทัพอากาศไทยก้าวกระโดดไปสู่ยุคดิจิทัล การตัดสินใจนี้โปร่งใสและระบุไว้ในสมุดปกขาวของกองทัพอากาศไทยชัดเจนเพื่อให้ภาษีของประชาชนทุกบาททุกสตางค์ถูกใช้เพื่อปกป้องพวกเขาอย่างคุ้มค่าที่สุดหลายคนคิดว่าดีลGripenคือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดคือการยอมรับว่าเราสร้างเองไม่ได้แต่จริงๆแล้วถ้าแก้มใสจะบอกว่าการซื้อGripenครั้งนี้มันเป็นแค่ฉากบังหน้าของปฏิบัติการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นล่ะคะและนี่คือบทสรุปของปริศนาทั้งหมดอาวุธลับที่แท้จริงที่ไทยกำลังซุ่มพัฒนาไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ที่เราต้องนั่งไปบังคับแต่คือกองทัพอากาศยานไร้คนขับหรือ UAV ใช่แล้วค่ะนี่คือสิ่งที่รัฐบาลและกองทัพกำลังทุ่มเทอย่างหนักภายใต้นโยบาย S-Curve ที่ 12 หรืออุตสาหกรรมป้องกันประเทศเรากำลังสร้างเมืองนวัตกรรมการบินและอวกาศใน EEC เรากำลังวิจัยและพัฒนาโดรนโจมตีโดรนสอดแนมและที่สำคัญระบบต่อต้านโดรนของตัวเองลองคิดภาพนี้นะคะเครื่องบินGripen 1 ลำบินบัญชาการฝูงโดรนอีกนับ10 ลำเข้าโจมตีเป้าหมายมันคือการเปลี่ยนนิยามของสงครามทางอากาศไปอย่างสิ้นเชิงนี่ไม่ใช่การยอมแพ้ต่อความฝันในการสร้างเครื่องบินเองแต่มันคือการก้าวกระโดดข้ามเทคโนโลยีไปสู่สิ่งที่จำเป็นกว่าในสนามรบแห่งอนาคตนี่คือแผนซ้อนแผนที่ชาญฉลาดที่สุดท้ายแล้วเรื่องราวของเครื่องบินขับไล่ลับอาจจะเป็นแค่ข่าวลือที่เกิดจากความรักชาติและความปรารถนาดีของคนไทยนะคะแต่ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังมันยิ่งใหญ่กว่านั้นมันคือเรื่องราวของการวางยุทธศาสตร์ชาติที่มองการไกลเราได้เรียนรู้จากประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์ของเราในสมัยรัชกาลที่ 7เราปรับตัวให้เข้ากับความเป็นจริงของโลกปัจจุบันโดยการจัดหายุทโธปกรณ์ที่ดีที่สุดอย่างGripenและเรากำลังสร้างอนาคตที่มั่นคงด้วยการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่สำคัญอย่างอากาศยานไร้คนขับค่ะพลังของชาติไม่ได้วัดกันที่มีอาวุธที่เหมือนคนอื่นแต่วัดกันที่มีวิสัยทัศน์ที่เหนือกว่าต่างหากค่ะและนี่คือคำถามสำคัญที่แก้มใสอยากจะชวนทุกคนมาถกเถียงกันนะคะสำหรับเรื่องนี้คุณคิดว่าการที่ไทยเราเลือกโฟกัสไปที่โดรนและจัดหาเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและชาญฉลาดแล้วหรือยังหรือคุณยังเชื่อว่าเราควรจะทุ่มเงินงบประมาณทั้งหมดเพื่อสร้างเครื่องบินขับไล่ของเราให้ได้แม้ต้องใช้เวลาและเงินมหาศาลคอมเมนต์บอกมุมมองของคุณหน่อยนะคะแก้มใสอยากอ่านทุกความเห็นเลยค่ะท้ายที่สุดนี้ประวัติศาสตร์และวีรกรรมไทยอันยิ่งใหญ่ยังมีอีกมากที่รอการค้นพบอย่ารอช้ากดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กดติดตามแก้มใสกับช่องสารแหน่เอาไว้นะคะแล้วเลือกชมเรื่องราวสุดเข้มข้นที่ขึ้นโชว์อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะมาร่วมภาคภูมิใจในชาติไทยไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้แก้มใสขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ